ำสาปรักจากนางเมรีในชาติก่อนทำให้พระสุทนจะต้องบุกป่าฝ่าอันตรายเพื่อให้ได้รักจากนางมโนราในชาตินี้การผจญภัยในป่าหิมพานต์สุดลึกลับของพระสุทนจะเป็นยังไงพรานบุญจะช่วยแก้ไขเรื่องราววุ่นวายต่างๆในเรื่องนี้ได้หรือไม่ความรักระหว่างคนและกินนารีจะลงเอยแบบไหนมีเรื่องราวอะไรรอพวกเขาอยู่บ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าพระสุทนมโนราครับในอดีตการเมื่อชาติก่อนนาง12และพระรถเสนได้หลบหนีออกจากเมืองยักษ์และละทิ้งนางเมรีไว้ที่ชายฝั่งทะเลเพลิงเพื่อไปทำภารกิจช่วยเหลือแม่และป้าทั้ง11คนของเขาเมื่อช่วยทุกคนจนสำเร็จแล้วพระรถเสนก็รีบไปหานางเมรีทันทีแต่มันก็สายไปแล้วครับนางเมรีที่ผิดหวังในความรักได้ตรอมใจตายจากไปอย่างน่าเศร้าแต่ก่อนที่นางจะหมดลมหายใจไปนั้นเมรีได้อธิษฐานในลมหายใจสุดท้ายว่าชาตินี้นางต้องบุกน้ำลุยไฟเพื่อติดตามพระรถเสนแต่กลับถูกทิ้งไปง่ายๆฉะนั้นหากเกิดชาติหน้าชั้นใดก็ขอให้พระรถเสนเนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องผจญความลำบากมาตามหาตนเองบ้างด้วยแรงอธิษฐานนี้เองล่ะครับพรหมลิขิตจึงนำพาให้ทั้งสองต้องมาเกิดใหม่และตกหลุมรักกันอีกครั้งณเมืองอุดรปัญจาพระรถเสนเนี่ยนะครับได้ถือกำเนิดมาเป็นโอรสของท้าวอาทิตยวงศ์และพระนางจันทราเทวีมีนามว่าพระสุทนได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจนกระทั่งเติบใหญ่กลายเป็นหนุ่มรูปงามและก็เก่งกาจในเรื่องการยิงธนูมากๆเมืองอุดรปัญจานั้นนะครับถูกห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติที่แสนอุดมสมบูรณ์ทางทิศตะวันออกของเมืองเนี่ยจะมีสระน้ำใสสะอาดอยู่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นปากปล่องเชื่อมไปยังเมืองบาดาลของท้าวชมพูจิตนาคราชและท้าวชมพูจิตเนี่ยนะครับก็ชอบที่จะขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจที่สระน้ำแห่งนี้อยู่บ่อยๆเขาจึงคอยช่วยบรรดาลน้ำท่าและธรรมชาติของเมืองอุดรปัญจาให้อุดมสมบูรณ์อยู่เสมอซึ่งชาวเมืองอุดรปัญจาเนี่ยก็รับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีพวกเขาจึงให้ความเคารพต่อพญานาคมากๆและจัดพิธีบวงสรวงให้แก่ท้าวชมพูจิตเป็นประจำทุกปีแต่ทว่าทางฝั่งด้านทิศตะวันตกไม่ไกลจากความอุดมสมบูรณ์ของเมืองอุดรปัญจามากนักที่นั่นเองครับเป็นสถานที่ตั้งของเมืองมหาปัญจาละซึ่งแม้จะอยู่ไม่ไกลกันมากแต่เมืองมหาปัญจาละกลับเป็นดินแดนที่แห้งแล้งข้าวยากหมากแพงประชาชนต้องเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนอาหารอยู่เสมอเจ้าเมืองอย่างท้าวนันทราชเองเนี่ยก็ไม่ได้รับรู้ถึงความลำบากของประชาชนเลยเพราะถูกเหล่าเสนาอำมาตย์คดโกงคอยสรรเสริญเยินยอและปกปิดความจริงของโลกภายนอกเอาไว้จนกระทั่งวันหนึ่งท้าวนันทราชได้มีโอกาสนั่งราชรถออกไปเที่ยวชมบ้านเมืองและก็ได้พบว่าประชาชนของเมืองเนี่ยเหลืออยู่เพียงน้อยนิดคงเหลือไว้ก็แต่เพียงบ้านร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ท้าวนันทราชจึงเรียกเหล่าเสนาอำมาตย์มาสอบถามจนได้ความว่าประชาชนของเขาเนี่ยหนีไปอยู่ที่เมืองอุดรปัญจากันหมดแล้วเพราะที่เมืองแห่งนั้นมีท้าวชมพูจิตช่วยบันดาลฟ้าฝนให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอพอท้าวนันทราชได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกโกรธท้าวชมพูจิตมากๆเลยนะครับที่เขาลำเอียงไม่มาช่วยเหลือบ้านเมืองของตนบ้างท้าวนันทราชจึงประกาศตามหาผู้ที่มีวิชาอาคมให้ไปฆ่าท้าวชมพูจิตใครทำได้เนี่ยก็จะตกรางวัลให้อย่างงามไม่นานนักครับก็มีพราหมณ์เฒ่าผู้เก่งกาจคนหนึ่งมารับอาสาทำหน้าที่นี้พราหมณ์เฒ่าเนี่ยเดินทางไปยังสระน้ำของเมืองอุดรปัญจาทันทีเมื่อมาถึงก็จัดการทำพิธีร่ายมนต์ใส่สระน้ำที่ใสสะอาดให้แปรเปลี่ยนเป็นน้ำที่ขุ่นดำสกปรกเกิดลมพายุซัดคลื่นน้ำในสระจนปั่นป่วนทำให้ปลาน้อยใหญ่เนี่ยตายเกลื่อนอยู่เต็มสระและเสียงร่ายมนต์นี้เองนะครับก็ทำให้ท้าวชมพูจิตเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเมื่อพญานาคราชได้เพ่งจิตดูก็รู้ทันทีว่าพราหมณ์เฒ่าผู้นี้กำลังปองร้ายตนอยู่เขาจึงพยายามอดทนเอาไว้เมื่อพราหมณ์เฒ่าทำพิธีรอบแรกเสร็จสิ้นไปแล้วเขาก็ยังไม่หยุดนะทุกคนเร่งไปเสาะหาข้าวของมาเตรียมทำพิธีรอบ2ต่อท้าวชมพูจิตจึงใช้จังหวะนี้แหละครับขึ้นมาอยู่บนบกโดยการแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มมานั่งคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาซึ่งขณะที่ท้าวชมพูจิตกำลังนั่งเครียดอยู่ใต้ต้นไม้นั่นเองล่ะครับ
ในพรานนามว่าพรานบุญก็เดินผ่านมาพอดีท้าวชมพูจิตจึงคิดว่าจะให้พรานบุญผู้นี้เนี่ยช่วยเหลือเขาจึงรีบเข้าไปทักทายและก็ชวนพรานบุญมานั่งสนทนาด้วยกันพร้อมกับเล่าถึงเรื่องพราหมณ์เฒ่าที่มาทำน้ำในสระของพญานาคให้ขุ่นมัวเมื่อพรานบุญได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาก็โกรธมากเลยนะครับเพราะเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จงรักภักดีต่อท้าวชมพูจิตมากๆเพราะท้าวชมพูจิตเป็นผู้มีบุญคุณต่อบ้านเมืองและเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้จนตัวตายถ้าหากว่ามีใครมาทำร้ายผู้มีพระคุณทำเอาท้าวชมพูจิตเนี่ยปราบปลื้มใจเป็นที่สุดตัดสินใจเฉลยความจริงว่าเขานี่แหละคือท้าวชมพูจิตพร้อมกับขอความช่วยเหลือให้พรานบุญไปจับตัวพราหมณ์เฒ่ามาถอนมนต์ดำออกจากสระให้ด้วยพรานบุญเองก็ตอบตกลงไปอย่างไม่ลังเลรีบออกเดินทางไปยังสระน้ำและแอบดูพราหมณ์เฒ่าอยู่ในโพรงหญ้าขณะที่พราหมณ์เฒ่ากำลังตั้งพิธีท่องคาถาบันดาลควันสีดำให้พวยพุ่งออกมาจากสระน้ำอันขุ่นมัวพรานบุญก็จัดการยิงธนูเข้าไปที่แขนของพราหมณ์เฒ่าจนบาดเจ็บแล้วรีบเข้าไปจิกหัวของพราหมณ์เฒ่าข่มขู่ให้เขาถอนมนต์อันชั่วช้าออกไปซะพราหมณ์เฒ่าที่แพ้ทางการใช้กำลังก็ไม่มีทางสู้นะครับยินยอมที่จะถอนมนต์ร้ายและคืนสระน้ำที่ใสสะอาดให้แก่พญานาคแต่โดยดีเมื่อสระน้ำกลับมาใสสะอาดแล้วพรานบุญที่ยังไม่หายแค้นก็จัดการประหารชีวิตพราหมณ์เฒ่าไปในทันทีเลยล่ะครับเมื่อท้าวชมพูจิตรับรู้ว่าพรานบุญกำจัดผู้ปองร้ายไปแล้วเขาก็รีบมากล่าวขอบคุณและก็ขอตอบแทนโดยการพาพรานบุญเนี่ยไปอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลให้เขาได้อยู่อย่างสุขสบายมีทั้งคนรับใช้และอาหารให้กินอย่างไม่ขาดปากพรานบุญจึงได้อยู่ในเมืองบาดาลอย่างมีความสุขแต่ก็ไม่นานครับเมื่อพรานบุญเนี่ยคิดถึงลูกเมียเขาก็เลยจะขอลากลับบ้านท้าวชมพูจิตจึงได้พากลับขึ้นบกแล้วมอบแก้วแหวนเงินทองเป็นรางวัลให้ถุงใหญ่พร้อมกับมอบแก้ววิเศษที่เอาไว้เรียกตนเมื่อพรานบุญต้องการความช่วยเหลือเอาไว้ให้ด้วยนับจากนั้นแหละครับพรานบุญก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านตามเดิมแต่เขาก็ยังคงออกเดินทางเข้าป่าตามวิถีของพรานป่าเช่นเดิมจนมีอยู่วันหนึ่งเทวดาได้ดลใจให้พรานบุญเนี่ยหลงเข้าไปในป่าหิมพานต์ป่าลึกลับที่มีพันไม้สวยงามและก็แปลกตาอยู่มากมายพอพรานบุญเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยกำลังหลงเข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคยเขาก็พยายามเดินลัดเลาะหาทางออกจนมาเจอกับสระอโนดาตบริเวณที่มีน้ำตกสี่สายไหลมารวมกันอย่างสวยงามที่นั่นเองครับพรานบุญต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นนางกินนารี7 นางบินร่อนลงมายังสระอโนดาตถอดปีกถอดหางแล้วก็พากันเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานพรานบุญเนี่ยไม่อาจจะละสายตาจากพวกเธอได้เลยนะครับเขาไม่เคยเห็นสาวที่งามขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตพรานบุญเนี่ยได้แต่แอบมองอยู่แบบนั้นจนเหล่ากินนารีสวมปีกแล้วบินกลับคืนสู่ท้องฟ้าเขาจึงพยายามติดตามไปแต่ก็ไม่สำเร็จก่อนที่พรานบุญจะเดินหลงไปเรื่อยจนมาเจอเข้ากับพระฤาษีกัสสปะจึงเข้าไปนมัสการด้วยความเคารพและก็เล่าเรื่องกินนารีที่ตนไปพบเจอมาให้กับฤาษีได้ฟังพระฤาษีจึงบอกกับพรานบุญว่านางกินนารีทั้ง7นั้นล้วนเป็นธิดาของท้าวทุมราชและพระนางแก้วเกษณีผู้ปกครองเมืองกินนอนณเชิงเขาไกลลาดทุกๆคืนวันเพ็ญเนี่ยพวกนางจะบินมาเล่นน้ำในสระอโนดาตเป็นประจำเมื่อพรานบุญได้ฟังดังนั้นจึงถามกับฤาษีไปนะครับว่าแล้วถ้าจะจับกินนารีเนี่ยต้องทำยังไงเพราะเขาอยากจะจับไปมอบให้กับพระสุทนโอรสของเมืองอุดรปัญจาฤาษีจึงบอกว่าถ้าจะจับกินนารีจะต้องมีบ่วงนาคบาทของพญานาคเท่านั้นถึงจะจับได้พอพรานบุญได้ยินดังนั้นก็นึกถึงท้าวชมพูจิตขึ้นมาทันทีเลยนะครับเขารีบกราบลาพระฤาษีให้พระฤาษีบอกทางกลับบ้านให้แล้วก็เดินทางออกจากป่าไปยังสระน้ำของเมืองอุดรปัญจาทันทีเมื่อมาถึงพรานบุญก็นำแก้ววิเศษของพญานาคออกมาแล้วก็นึกถึงท้าวชมพูจิตไม่นานนักครับท้าวชมพูจิตก็ทะยานตัวขึ้นมาจากสระน้ำพร้อมกับเอ่ยปากว่าจะช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พรานบุญขอพรานบุญจึงเอ่ยปากขอบ่วงนาคบาทจากท้าวชมพูจิตทันทีซึ่งมันเป็นสิ่งของที่สำคัญมากเลยนะทุกคนเป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันไม่ให้พญานาคถูกพญาครุฑจับกินทำเอาท้าวชมพูจิตเนี่ยคิดนักและก็ลังเลใจอยู่ว่าจะมอบให้กับพรานบุญดีไหม
แต่เมื่อนึกถึงบุญคุณของพรานบุญแล้วท้าวชมพูจิตก็ยอมยกให้แต่ได้กำชับกับพรานบุญว่าห้ามยกมันให้ใครอื่นเป็นเด็ดขาดเมื่อพรานบุญได้รับบ่วงนาคบาทมาแล้วก็ดีใจมากรีบเดินทางกลับเข้าป่าหิมพานต์ทันทีไปเตรียมดักซุ่มอยู่ข้างสระอโนดาตรอวันที่จะได้จับกินนรีกลับเมืองค่ะฝ่ายนางกินนรีทั้ง7ณเมืองกินนอนเองก็นับวันรอที่จะได้มาเล่นน้ำที่สระอโนดาตอีกครั้งเช่นกันจนกระทั่งคืนก่อนวันเพ็ญจะมาถึงนางแก้วเกษณีก็เกิดฝันร้ายจึงให้โหราจารย์ทำนายฝันและก็ได้ความว่ามโนราลูกสาวคนสุดท้องของเธอกำลังจะมีภัยจะต้องพัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนเป็นไปได้เนี่ยช่วงนี้ไม่ควรให้พระธิดาทั้ง7ออกไปไหนเด็ดขาดหลังจากได้ฟังคำเตือนจากโหราจารย์แล้วนางแก้วเกษณีก็รีบเข้าไปพูดคุยกับลูกสาวทั้งหลายว่าครั้งนี้เนี่ยอย่าได้ออกไปเล่นน้ำในคืนวันเพ็ญเด็ดขาดพร้อมกับให้นางรับใช้แอบไปขโมยปีกและหางของมโนราลูกคนสุดท้องไปซ่อนเอาไว้กระทั่งวันเพ็ญมาถึงครับกินนารีทั้ง7ก็ไม่ได้เชื่อฟังแม่เลยนะทุกคนพวกนางเตรียมตัวที่จะบินไปยังสระอโนดาตตั้งแต่เช้าแต่มโนราเนี่ยดันหาปีกและหางไม่เจอพี่สาวก็เลยพยายามช่วยกันตามหาอย่างเต็มที่จนไปจับพิรุธของนางรับใช้ที่ขโมยปีกและหางไปได้ทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับนางรับใช้ก็ต้องยอมคืนปีกกับหางให้เพราะกลัวจะโดนลงโทษทำให้มโนราสามารถบินติดตามพี่ๆไปยังสระอโนดาตได้สำเร็จเหล่ากินนารีทั้ง7เนี่ยนะครับเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเหมือนเช่นเคยแต่ในขณะที่กำลังจะกลับบ้านมโนราที่เล่นน้ำเพลินก็ขึ้นจากสระช้ากว่าพี่ๆจู่ๆเนี่ยนะครับบ่วงนาคบาทก็แหวกว่ายมารัดขาของนางเอาไว้แน่นจนเจ็บปวดไปทั้งขาเธอพยายามเรียกให้พี่ๆลงมาช่วยแต่เมื่อพี่สาวทั้งหลายได้เห็นบ่วงนาคบาทของพญานาคก็พากันหวาดกลัวมากรีบสวมปีกแล้วบินหนีขึ้นอากาศไปทันทีเมื่อพรานบุญออกมาจากที่ซ่อนเขาก็ยึดเอาปีกกับหางของมโนราไว้พร้อมกับขู่ให้มโนราเนี่ยยอมติดตามเขาไปแต่โดยดีไม่เช่นนั้นจะให้บ่วงนาคบาทเนี่ยรัดแน่นยิ่งขึ้นมโนราก็ไม่มีทางเลือกครับต้องยอมตกลงติดตามพรานบุญไปพรานบุญจึงยอมถอดบ่วงนาคบาทออกจากขาให้แล้วจึงห่อปีกกับหางกินนารีเดินนำหน้ามโนราลัดเลาะไปตามป่าเขามโนราเองก็เดินตามไปทั้งน้ำตาแต่ได้ทิ้งสังวาลแก้วเอาไว้ที่ขาคบไม้เพื่อหวังว่าพ่อและแม่ของเธอเนี่ยจะออกมาตามหาและก็ติดตามเธอไปได้ฝ่ายพี่สาวทั้ง6นางของมโนราหลังจากที่หนีกลับไปถึงเมืองกินนอนแล้วพวกเธอก็รีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับพ่อแม่ให้ได้รู้ทุกคนต่างก็ตกใจและโศกเศร้ากันมากเลยนะครับรีบรวมพลเหล่ากินนารีออกไปตามหามโนราโดยทันทีแต่หายังไงก็หาไม่เจอครับเจอก็แต่เส้นสังวาลที่มโนราทิ้งเอาไว้แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพวกเขาจึงต้องยอมแพ้บินกลับเมืองไปแล้วรอให้โชคชะตาพามโนรากลับเมืองมาเองครับฝ่ายพรานบุญที่กำลังพามโนราเดินลัดเลาะอยู่ในป่าระหว่างทางเนี่ยนะครับพวกเขาก็ได้พบกับพระฤาษีกัสสปะอีกครั้งพรานบุญก็กราบทำความเคารพเหมือนเช่นเคยพระฤาษีกัสสปะจึงใช้โอกาสนี้ขอพูดคุยกับมโนราเพียงลำพังฤาษีเนี่ยนะครับปลอบใจมโนราให้หายเศร้าและบอกกับเธอว่านี่คือโชคชะตาที่จะนำพาเธอไปพบกับเนื้อคู่ของตนเองมโนราก็น้อมรับเอาคำของฤาษีมาแต่ก็ยังคงโศกเศร้าไม่หายนะครับเมื่อกราบลาพระฤาษีแล้วพรานบุญก็พามโนราเดินออกจากป่าหิมพานต์ต่อไปฝ่ายพระสุทนที่อยู่ในเมืองอุดรปัญจาวันนี้เขาก็รู้สึกร้อนเนื้อร้อนใจผิดปกติจึงขอตั้งขบวนเดินทางเข้าป่าไปชมธรรมชาติจนกระทั่งได้มาเจอกับพรานบุญและมโนรากลางป่าทันทีที่พระสุทนกับมโนราได้เจอกันทั้งสองก็มีใจให้กันตั้งแต่แรกเห็นเพราะเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วพรานบุญเองก็รีบไปเข้าเฝ้าพร้อมกับมอบมโนราให้กับพระสุทนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แน่นอนครับว่าพระสุทนเนี่ยดีใจมากๆรีบนำทางพาทั้งสองกลับไปยังค่ายพักแรมของตนเองแล้วจัดการมอบแก้วแหวนเงินทองให้กับพรานบุญไปจำนวนมากเพื่อตอบแทนพรานบุญจึงมอบปีกกับหางของมโนราให้กับพระสุทนแล้วลากลับบ้านของตนเองไปซึ่งพระสุทนเองเนี่ยก็ไม่ลังเลที่จะมอบปีกและหางที่เป็นของสำคัญคืนให้กับมโนรานะครับทำเอามโนราเนี่ยดีใจมากที่เป็นอิสระจากพรานบุญและก็ได้ปีกกับหางคืนนางตั้งใจว่าจะบินกลับเมืองกินนอนทันทีเลยนะทุกคน
แต่พระสุทนเนี่ยพยายามจีบและอ้อนให้เธออยู่ด้วยกันต่อทำให้มโนราใจอ่อนตัดสินใจที่จะอยู่กับชายอันเป็นที่รักต่อไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าพระสุทนก็ตั้งขบวนพามโนรากลับเข้าเมืองอุดรปัญจาอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติพร้อมกับประกาศขอมโนราแต่งงานต่อหน้าท้าวอาทิตยวงศ์และพระนางจันทาเทวีทันทีงานเฉลิมฉลองสมรสระหว่างพระสุทนกับมโนราจึงถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกคนต่างชื่นบานมีความสุขกันทั่วหน้ามโนราเองก็อยู่ที่เมืองมนุษย์อย่างมีความสุขคอยช่วยเหลือพระสุทนจัดการงานบ้านเมืองอย่างเต็มที่แบ่งเบาภาระของท้าวอาทิตยวงศ์และพระนางจันทาเทวีไปอย่างมากทำให้มโนราเนี่ยกลายเป็นที่รักของทุกคนในเมืองอย่างรวดเร็วแต่หลังจากนั้นไม่นานครับความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเพราะพระสุทนเนี่ยเคยไปรับปากกับพราหมณ์คนสนิทเอาไว้ว่าจะยกตำแหน่งปุโรหิตให้เมื่อได้ขึ้นครองราชย์ในอนาคตเรื่องนี้เองแหละครับสร้างความไม่พอใจให้กับปุโรหิตเท่าคนปัจจุบันเอามากๆเพราะตามประเพณีดั้งเดิมแล้วตำแหน่งนี้ควรยกให้กับลูกชายของเขาต่างหากด้วยเหตุนี้ปุโรหิตเท่าและลูกชายจึงคิดปองร้ายพระสุทนคอยยุยงท้าวอาทิตยวงศ์อยู่เสมอว่าพระสุทนเนี่ยพยายามจะล้มบัลลังก์ของพ่อแต่ท้าวอาทิตยวงศ์เนี่ยก็ไม่ได้หูเบาขนาดนั้นครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเมืองมหาปัญจาละก็ได้ยกกองทัพมาล้อมกำแพงเมืองเพราะท้าวนันทราชที่กำจัดท้าวชมพูจิตไม่ได้เลยกะว่าจะยกกองทัพมาโจมตีและยึดเอาเมืองที่อุดมสมบูรณ์พร้อมมาเป็นของตนเองซะเลยปุโรหิตจึงเห็นช่องทางกำจัดพระสุทนโดยการยุยงให้พระสุทนเนี่ยนำทัพออกศึกในครั้งนี้ด้วยตนเองพระสุทนที่ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยก็ยินดีจะออกรบเพื่อปกป้องบ้านเมืองของตนเองอยู่แล้วครับจึงต้องจากลากับมโนราเพื่อออกไปรบจนเวลาล่วงเลยไปนานหลายเดือนกองทัพของพระสุทนก็ยังไม่สามารถเอาชนะข้าศึกได้เพราะปุโรหิตเท่าได้ส่งลูกชายของตนเองไปเจรจากับท้าวนันทราชเพื่อเป็นไส้ศึกให้จนวันหนึ่งครับท้าวอาทิตยวงศ์เนี่ยเกิดฝันประหลาดเลยนำความฝันนี้ไปปรึกษากับปุโรหิตเท่าพอปุโรหิตเท่าตรวจดูก็รู้ทันทีว่าฝันประหลาดนี้เป็นเรื่องดีแต่เขากลับมองเห็นโอกาสครับทุกคนรีบเปลี่ยนคำทำนายซะใหม่บอกว่าความฝันนี้เป็นลางบอกเหตุว่าเมืองอุดรปัญจากำลังประสบเคราะห์ร้ายจะต้องทำพิธีบูชายันคนทันถึงจะสามารถทำให้บ้านเมืองผ่านวิกฤตนี้ไปได้และคนทันในเมืองนี้ก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือนางมโนราแม้ท้าวอาทิตยวงศ์จะปฏิเสธที่จะทำแล้วนะครับแต่ปุโรหิตก็พยายามหว่านล้อมให้กษัตริย์เนี่ยคิดถึงความสงบสุขของประชาชนมากกว่าความสุขของลูกชายตัวเองเพียงคนเดียวทำให้ท้าวอาทิตยวงศ์คิดหนักและก็หลงผิดตกลงให้ปุโรหิตจัดการประกอบพิธีกรรมขึ้นทันทีพระนางจันทาเทวีเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามสามีแล้วนะครับแต่ปุโรหิตเท่าก็ไม่เปิดโอกาสให้พระนางได้เข้าเฝ้าเพื่อเปลี่ยนใจสามีเลยพิธีกรรมบูชายันจึงถูกจัดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มโนราเองก็ได้แต่ร่ำให้เดินเข้าสู่ลานบูชายันทั้งน้ำตาเธอกำลังจะตายโดยที่ยังไม่มีโอกาสบอกลาพระสุทนเลยเมื่อมโนราเห็นว่าพวกมนุษย์เนี่ยโหดร้ายนางจึงคิดวางแผนที่จะหนีไปตลอดกาลมโนราเนี่ยนะครับออกอุบายขอสวมปีกและหางกินนารีเพื่อรำถวายแก่ท้าวอาทิตยวงศ์กับพระนางจันทาเทวีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายสองกษัตริย์และบริวารทั้งหลายเนี่ยก็หลงเชื่อให้นางสวมปีกและหางร่ายรำอยู่กลางลานพิธีลีลาท่าทางการร่ายรำของนางกินนารีนั้นสะกดทุกสายตาให้จับจ้องมาที่นางคนเดียวในจังหวะนี้เองล่ะครับมโนราก็กระพือปีกอย่างรุนแรงแล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเอ่ยปากร่ำลาทุกคนในเมืองมนุษย์แล้วบินหนีจากไปในทันทีเลยล่ะครับมโนราเนี่ยนะครับบินผ่านฟากฟ้ามุ่งตรงไปยังเขาไกรลาดบ้านเกิดของเธอแต่ระหว่างทางเนี่ยเธอได้เห็นพระฤาษีกัสสปะอยู่ด้านล่างก็เลยลงไปพบและก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพระฤาษีฟังก่อนจะฝากให้พระฤาษีกัสสปะช่วยห้ามปรามพระสุทนไม่ให้ติดตามเธอไปที่เมืองกินนอนเด็ดขาดเพราะหนทางไปสู่เมืองกินนอนนั้นมันยากลำบากเกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถผ่านเข้าไปถึงได้แต่ถ้าหากว่าพระสุทนเนี่ยยังคงดื้อดึงที่จะเดินทางไปที่เมืองกินนอนมโนราก็ฝากให้พระฤาษีช่วยชี้ทางให้กับพระสุทนด้วยนอกจากนี้นะครับนางยังได้ฝากใบไม้สลักมนต์คาถา
ผงละอองวิเศษผ้ากำพลและก็แหวนประจำตัวไว้ให้กับพระฤาษีเพื่อฝากมอบให้กับพระสุทนในอนาคตจากนั้นมโนราก็ร่ำลาพระฤาษีบินกลับสู่เมืองกินนอนไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และพี่สาวทั้ง6คนได้สำเร็จทุกคนเนี่ยดีใจมากๆที่มโนรากลับมาที่บ้านได้อย่างปลอดภัยแต่ถ้าว่าตามกฎแล้วเนี่ยนะครับกินนารีที่ไปอยู่ที่เมืองมนุษย์เป็นเวลานานจะต้องทำพิธีล้างกลิ่นอายของมนุษย์อยู่นอกเมืองเป็นเวลา7 ปี 7 เดือนกับอีก7 วันจึงจะกลับมาอยู่ในเมืองกินนอนได้ท้าวทุมราชจึงจัดการสร้างปราสาทให้มโนราไปอยู่กับบริวารที่นอกเมืองจนกว่าจะครบกำหนดค่อยกลับมาอยู่ที่เมืองกินนอนดังเดิมค่ะย้อนกลับมาที่เมืองอุดรปัญจาหลังจากที่มโนราบินหนีจากไปทั้งเมืองเนี่ยก็เต็มไปด้วยความเศร้าหมองฝ่ายพระสุทนที่ไม่รู้เรื่องก็ทำหน้าที่สู้รบปกป้องบ้านเมืองอย่างเต็มที่จนในที่สุดก็ได้รับชัยชนะและเดินทางกลับเข้าเมืองมาอย่างภาคภูมิแต่ความดีใจของพระสุทนก็ต้องเลือนหายไปทันทีเมื่อได้รู้ว่ามโนราถูกจับบูชายันและบินหนีไปแล้วเขาโกรธแค้นปุโรหิตเท่ามากๆเลยนะครับจัดการสั่งให้พราหมณ์หนุ่มคนสนิทของตนมาทำนายความฝันของท้าวอาทิตยวงศ์ใหม่อีกครั้งจนพิสูจน์ได้ว่าปุโรหิตเท่าเนี่ยโกหกกษัตริย์เพื่อประโยชน์ของตนเองเมื่อท้าวอาทิตยวงศ์ได้รู้ความจริงก็รู้สึกผิดมากเร่งจับปุโรหิตเท่ามาสอบสวนทันทีและให้พระสุทนเนี่ยไปสอบสวนลูกชายของปุโรหิตเท่าด้วยเพราะสงสัยว่าเขาเป็นไส้ศึกตอนที่ออกไปรบจนท้ายที่สุด2 พ่อลูกก็ยอมสารภาพความจริงทั้งหมดพวกเขาจึงถูกตัดสินโทษให้ประหารชีวิตทันทีแต่พระสุทนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เป็นเวรกรรมต่อกันเขาจึงขอลดโทษให้เหลือเป็นเนรเทศพวกเขาออกจากเมืองตลอดกาลแทนหลังจากจบสิ้นเรื่องวุ่นวายทั้งหมดแล้วพระสุทนที่ยังคงรักและคิดถึงมโนราอยู่เสมอเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการตามหามโนราเพียงลำพังเขาได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพรานบุญเพื่อให้ช่วยนำทางไปยังเมืองกินนอนในป่าหิมพานต์ซึ่งพรานบุญเนี่ยก็ยินดีช่วยเต็มที่แต่ทว่าพรานบุญนั้นสามารถนำทางพระสุทนไปได้ถึงแค่สระอโนดาตเท่านั้นเส้นทางต่อแต่นี้พระสุทนจะต้องหาทางเอาเองเมื่อถึงที่หมายแล้วพระสุทนก็เดินทางต่อไปในป่าหิมพานต์เพียงลำพังอย่างไม่ย่อท้อจนกระทั่งได้มาเจอกับพระฤาษีกัสสปะอยู่กลางป่าพระฤาษีจึงได้บอกเล่าข้อความทุกอย่างที่มโนราฝากเอาไว้ให้เขาฟังและแน่นอนครับว่าพระสุทนเนี่ยเลือกที่จะไม่ฟังคำห้ามปรามของคนรักแต่เลือกที่จะไปตามหามโนราให้เจอให้ได้เมื่อพระสุทนตั้งใจเช่นนั้นแล้วพระฤาษีจึงให้เขาอาศัยอยู่ด้วยไปก่อนเพื่อให้พระสุทนได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในป่าลึกลับที่จะต้องเจอในทางข้างหน้าพระสุทนเนี่ยนะครับศึกษาเส้นทางที่พระฤาษีบอกจนจำขึ้นใจเรียนรู้การใช้ใบไม้สลักมนต์การใช้ผงละอองวิเศษและก็เรียนรู้อิทธิฤทธิ์ต่างๆของผ้ากำพลจนแตกฉานกระทั่งเมื่อพระสุทนพร้อมแล้วเขาก็กราบลาพระฤาษีออกเดินทางมุ่งตรงเข้าไปยังป่าพิษที่แสนอันตรายทะลุผ่านไปจนถึงดินแดนป่าไม้ยักษ์ที่ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยล้วนสูงใหญ่มีใบไม้ขนาดใหญ่ที่สามารถติดช้างได้ทั้งตัวและการจะผ่านป่านี้ไปได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพระสุทนจึงขยายผ้ากำพลแดงที่พกมาแล้วเอามาพันรอบตัวของเขาเอาไว้เพื่อจะล่อให้นกหัสดีลิงตัวใหญ่ยักษ์ลงมาโฉบเอาร่างของเขาขึ้นฟ้าไปและมันก็ได้ผลครับนกยักษ์เนี่ยโฉบนำร่างของเขาบินผ่านป่าไม้ยักษ์จนสำเร็จเมื่อพระสุทนหลบหนีจากนกหัสดีลิงได้แล้วเขาก็ต้องเผชิญกับพญาคชสารผู้ดุร้ายพระสุทนจึงนำเอาผงละอองวิเศษออกมาทาทั่วตัวทำให้พญาคชสารเนี่ยหยุดการโจมตีเพราะได้กลิ่นของละอองวิเศษจนมึนงงหลังจากที่พระสุทนหนีสัตว์ยักษ์ใหญ่มาได้แล้วเขาก็มาเจอกับช่องเขาพิสดารที่ขยับเข้าหากันตลอดเวลาหากมีสิ่งใดหลงเข้าไปก็จะถูกช่องเขานี้บีบอัดจนตายพระสุทนจึงหยิบใบไม้สลักมนต์ออกมาท่องคาถาด้วยจิตใจอันแน่วแน่ทันใดนั้นล่ะครับเขาพิสดารก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะพระสุทนจึงเร่งฝีเท้าวิ่งผ่านช่องเขาไปอย่างรวดเร็วและที่ปลายทางนั้นผีเสื้อสมุทรมนุษย์ครึ่งผีเสื้อแสนดุร้ายก็พุ่งตัวเข้ามาทำร้ายพระสุทนทันทีที่เขาผ่านช่องเขาไปได้พ
พระสุทนจึงรีบตั้งสติแล้วใช้วิชายิงธนูจัดการสังหารผีเสื้อสมุทรจนตายก่อนจะเดินทางต่อไปจนถึงทุ่งหญ้าคาสถานที่ที่เต็มไปด้วยหญ้าเขียวชอุ่มแต่ใบหญ้าพวกนั้นนะครับกลับแหลมคมเหมือนกับใบมีดโกนพร้อมที่จะเชือดเฉือนทุกสิ่งที่ผ่านเข้าไปพระสุทนจึงแก้ปัญหาด้วยการเสกผ้ากำพลเป็นเกราะแล้วใช้พระขันของเขาจัดการฟันหญ้าคาที่แหลมคมให้โล่งเตียนก่อนจะเดินผ่านพ้นไปจนถึงภูเขาเงินภูเขาทองซึ่งพระสุทนเนี่ยจะต้องปีนขึ้นไปเพื่อต่อสู้กับพญายักษ์น่าเกลียดน่ากลัวแต่พระสุทนก็สามารถสังหารพญายักษ์จนตายได้แม้กระนั้นนะครับอุปสรรคของพระสุทนก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เขาต้องมาเจอกับแม่น้ำพิษกว้างใหญ่ขวางกั้นทางเอาไว้ที่นี่เองแหละครับมีพญางูยักษ์ที่ไม่ยอมให้มนุษย์หน้าไหนผ่านแม่น้ำพิษของมันไปได้เด็ดขาดพระสุทนจึงต้องเข้าไปต่อสู้กับพญางูยักษ์แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์จากของวิเศษทั้งหลายและก็ฝีมือยิงธนูอันเก่งกาจของพระสุทนทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เจ้างูร้ายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถูกศรแหลมคมทำร้ายจนสลบร่างของงูยักษ์เนี่ยนะครับพาดยาวไปจนถึงอีกฝั่งของแม่น้ำพิษกลายเป็นสะพานให้พระสุทนเดินข้ามผ่านไปได้อย่างปลอดภัยซึ่งการผจญภัยของพระสุทนที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับทุกคนกินเวลามายาวนานกว่า7 ปี 7 เดือนแล้วนะครับกระทั่งพระสุทนเดินทางมาถึงป่าหวายยักษ์เขาก็ได้ปีนขึ้นสู่ยอดไม้และก็นอนพักผ่อนร่างกายเพื่อเดินทางต่อในรุ่งเช้าซึ่งบนหัวของพระสุทนนี้เองล่ะทุกคนมีรังของนกยักษ์ฝูงหนึ่งอาศัยอยู่และพวกมันเนี่ยกำลังคุยกันว่าตอนนี้มโนราที่อาศัยอยู่นอกเมืองกินนอนเพื่อล้างกลิ่นสาบมนุษย์เธอได้อยู่นอกเมืองครบกำหนด7 ปี 7 เดือนกับ7 วันแล้วพรุ่งนี้จะมีการพลีกรรมและมีอาหารให้นกยักษ์ได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญพวกมันจึงตกลงกันว่าจะพากันบินไปหาของกินในเมืองกินนอนพอพระสุทนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเขารอจังหวะที่เหล่านกยักษ์หลับไหลในยามดึกแอบแทรกตัวเข้าไปในขนนกจัดการผูกร่างกายของตนเองเอาไว้กับขนนกยักษ์จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าพวกนกยักษ์ก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้าไปจนถึงสระน้ำแห่งหนึ่งนอกเมืองกินนอนที่นั่นเองครับนางกินนารีรับใช้ของมโนราก็กำลังพากันมาตักน้ำใส่คนโทเพื่อนำไปส่งน้ำให้กับมโนราก่อนที่จะเข้าเมืองกินนอนพอดีพระสุทนจึงรีบหนีจากพวกนกยักษ์แล้วไปซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆก่อนจะพนมมืออธิษฐานว่าหากตนเป็นเนื้อคู่ของมโนราโดยแท้จริงแล้วขอให้คนโทของนางกินนารีคนใดคนหนึ่งยกไม่ขึ้นปรากฏว่ามีกินนารีนางหนึ่งครับที่ยกคนโทไม่ขึ้นจริงๆนะทุกคนนางกินนารีผู้นั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหลียวไปเหลียวมาเนี่ยก็เห็นแต่พระสุทนอยู่ใต้ต้นไม้ทำท่าทำทางลับๆล่อๆประหนึ่งว่าจะเป็นรุกขเทวดานางกินนารีจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือพระสุทนจึงแกล้งเป็นทำพิธีแล้วแอบเอาแหวนของมโนราเนี่ยหย่อนลงไปในคนโทพร้อมกับอธิษฐานว่าขอให้แหวนนี้สวมลงสู่นิ้วของนางมโนราผู้เดียวเท่านั้นจากนั้นก็ให้นางกินนารีเนี่ยลองยกคนโทดูอีกครั้งปรากฏว่าสามารถยกคนโทขึ้นได้จริงๆนะครับนางกินนารีผู้นั้นจึงกล่าวขอบคุณพระสุทนแล้วก็รีบไปยังพิธีส่งน้ำทันทีและนางเนี่ยก็มาถึงเป็นคนสุดท้ายพอเมื่อนางเทน้ำจากคนโทรดลงบนตัวของมโนราแหวนที่พระสุทนแอบใส่มาก็หล่นลงไปสวมที่นิ้วก้อยของนางมโนราอย่างพอดีเมื่อมโนราได้เห็นแหวนเนี่ยก็ดีใจมากเธอรู้ทันทีว่าพระสุทนเนี่ยได้เดินทางมาหาเธอแล้วมโนราจึงไม่รอช้ารีบเปลี่ยนเครื่องทรงเข้าไปที่เมืองกินนอนแล้วบอกท้าวธุมาราชและพระนางแก้วเกษณีทันทีว่าสามีมนุษย์ของเธอเดินทางผ่านดินแดนที่แสนอันตรายต่างๆจนมาถึงเมืองกินนอนได้สำเร็จแล้วท้าวธุมาราชที่ได้ฟังดังนั้นก็แทบจะไม่เชื่อนะครับเพราะไม่เคยมีมนุษย์คนไหนสามารถผ่านอันตรายมาถึงที่นี่ได้เลยแม้แต่คนเดียวท้าวธุมาราชจึงให้คนไปเชิญพระสุทนมาเข้าเฝ้าเมื่อพระสุทนมาถึงท้าวธุมาราชก็ชื่นชมที่พระสุทนเนี่ยเพียรพยายามมากจนสามารถมาถึงเมืองกินนอนได้สำเร็จแต่ก่อนที่พระสุทนจะได้พบกับลูกสาวของเขาท้าวธุมาราชจะขอพิสูจน์ความรักของพระสุทนซะก่อนโดยท้าวธุมาราชเนี่ยนะครับได้เนรมิตพี่สาวทั้ง6 คนของมโนราให้มีรูปร่างและใบหน้าเหมือนกับมโนราทุกระเบียบนิ้วแล้วให้พวกนางเดินเรียงแถวกันออกมาให้พระสุทนชี้ตัวว่าคนไหนคือมโนราตัวจริง
และทั้ง7นางนั้นนะครับเหมือนกันหมดทุกประการเลยนะทุกคนทั้งหน้าตาเสื้อผ้าแหวนที่นิ้วก้อยแม้แต่อากัปกิริยาเนี่ยก็ยังเหมือนกันมากทำให้พระสุทนเนี่ยอับจนหนทางไม่รู้เลยว่าคนไหนคือมโนราตัวจริงและความเดือดร้อนของพระสุทนในครั้งนี้เองล่ะครับส่งผลให้อาสนะของพระอินทร์บนสวรรค์เกิดแข็งกระด้างอย่างมากพระอินทร์จึงต้องรีบลงมาช่วยพระสุทนโดยการปรากฏกายให้พระสุทนเห็นเพียงผู้เดียวแล้วส่งซิกบอกว่าเขาเนี่ยจะแปลงร่างเป็นแมลงวันไปบินวนที่ศีรษะของนางมโนรา3 รอบเมื่อพระสุทนเห็นแมลงวันบินวนที่หัวนางมโนราตัวจริงแล้วเขาก็ชี้ตัวแล้วไปจูงเธอออกมาสวมกอดได้ในที่สุดครับชาวเมืองกินนอนเนี่ยนะครับต่างร่วมแสดงความยินดีต่อความรักของทั้งคู่มีการจัดงานสมรสให้กับทั้งสองอีกครั้งที่เมืองกินนอนเมื่อจบงานแล้วทั้งสองก็อาศัยอยู่ที่เมืองกินนอนด้วยกันสักพักจนกระทั่งพระสุทนเนี่ยคิดถึงบ้านพระสุทนก็ขออนุญาตพานางมโนรากลับไปอยู่ที่เมืองอุดรปัญจาดังเดิมท้าวธุมราชและพระนางแก้วเกษินีจึงถือโอกาสนี้บินไปทรงและไปเยี่ยมเยียนชาวเมืองอุดรปัญจาด้วยนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับเมืองอุดรปัญจากับเมืองกินนอนก็เป็นทองแผ่นเดียวกันมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันผ่านสายใยความรักของพระสุทนและมโนราไม่นานหลังจากนั้นท้าวอาทิตยวงศ์ก็ออกบวชปลีกวิเวกไปอยู่ในป่าเขาจึงสละราชบัลลังก์ยกเมืองอุดรปัญจาให้กับพระสุทนและมโนราให้ได้ช่วยกันปกครองบ้านเมืองต่อไปอย่างมีความสุขครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวการบุกป่าฝ่าดงของพระสุทนเพื่อตามหาความรักจากนางมโนราที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย